เด็กไทยอ่ะไม่รู้มีโอกาสได้มาเล่นได้มาดูเอาแค่ได้มาดูหรือเปล่าอ่ะก็ยากอะฟังวงที่ชอบดูวงที่ชอบใน YouTube มาตลอดแล้วก็เห็นแบบเพื่อนๆบางทีก็แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วว่าซาวด์ฟูรี่มันเป็นงานที่แคลิฟอร์เนียในอเมริกาที่แบบทุกคนใฝ่ฝันอยากมาดูเคยเห็นมันเป็นสเกลที่ไม่ได้ใหญ่เท่าปัจจุบันซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็โอเคแล้วสำหรับงานฮาร์ดคอร์ที่มันเฉพาะทางเมื่อก่อนจะมีดิสฮาร์ดคอร์หรือแต่ละรัฐก็จะมีดูซาวด์ฟูรี่มาตั้งแต่ปี 2010 กว่าเลยครับเราได้ดูตามอินเทอร์เน็ตเราได้รู้จักงานนี้จากคลิปวิดีโอต่างๆของวงที่เราเคยฟังเมื่อก่อนอ่ะซึ่งมันเป็นเฟสติวัลที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียตั้งแต่แบบนานมาแล้วอ่ะตั้งแต่แบบอยู่ในแบบโดมสักโดมนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ2010กว่าก็เป็นปีที่เราเริ่มฟังฮาร์ดคอร์จะมีโอกาสได้มาเล่นซาวด์ฟูรี่ครั้งแรกผมเอาจริงคือช็อกมากเพราะว่ามันไกลเกินฝันมากมันเทียบซาวด์ฟูรี่มันเหมือนโอลิมปิกของฮาร์ดคอร์อ่ะมีเฟสติวัลนะแบบว่าที่นี่เขามีเฟสติวัลหลายๆเฟสติวัลหนึ่งในนั้นมันคือ Sound and Fury มันมีหลายวงมากที่ได้เล่นที่นี่แบบวงที่เราชอบอ่ะ2007หรือเปล่าที่เวทีประมาณไอโซฟาเนี้ยแบดซีเล่นอ่ะมืดๆอ่ะผมจำได้เป็นไฟแบบขาวๆภาพจำของแต่ละวงก็มีแต่เฟี้ยวๆครับผมวงใน LA ไม่ต้องพูดเลยแต่การได้มาเล่นแม่งคือแบบเชียร์แม่งได้มาเล่นด้วยแล้วได้มาดูวงอื่นที่แบบเราติดตามเราชื่นชอบมาตลอดการได้มาดูมันอาจจะใช้เงินเยอะแต่การได้มาเล่นมันใช้เงินไม่ได้เว้ยก็ไม่ได้ร้อนดีกว่าใช่อากาศเย็นเย็นสบายร้อนเลยไปไหนI know surrounded the fall work in the bed work in the house road San Francisco พูดเที่ยวะเปิดเพลงด้วยอันนี้ไปฝากดูแก๊งได้เจอครับไปกับพาวบอยสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับสวัสดีครับเริ่มเป็น just only 1 month Look at this bro management man แล้วมันไม่เป็นคู่กันเลย เป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยในระดับหนึ่งแล้วก็เคยเจอที่แคนาดาแล้วก็อเมริกาเหนือก็คือเราก็ได้รู้จักแซมทางเอเจนซี่กับซันสปอร์ตแนะนำแซมให้มาขับรถให้วิสเปอร์ซึ่งเราก็ถูกคอกันแล้วทำงานมาด้วยกันตลอดก็คือจริงๆคือถือว่าเป็นแมเนเจอร์ทัวร์ของคราวที่แล้วคราวนี้เราก็จะไม่พลาดที่เราจะให้แซมมาช่วยเราที่นี่อีกซึ่งแซมก็เต็มใจที่จะขับรถให้แล้วก็ทำทุกอย่างให้เพราะมันเหมือนวิสเปอร์สมาชิกอีกคนหนึ่งเลยนะครับประมาณนั้นครับโลแกนสเตอร์ได้หมดเลยเก่งเลยต้องใจเดียวต้องมีแฉใหม่ดูซิสโกโอ๊กแลนด์ดาวน์ทาวน์ครับผมเมื่อเช้ามีตลาดปลาด้วยปลาหรือเปล่าไม่รู้
หน้าโรงแรมเขาที่ยักษ์เขาที่จากเขายักษ์ตอนนี้เราไปไหนวะจะไปเที่ยวเวนิวได้4 โมงเย็น I read everything too, but the thing is, I don't remember. กาแฟตอนเช้า Stop here, take a photo with the bridge, and then back over, and then back to the mini trailer. Your luscious kisses, girl, I love you. I feel sweet melody. เจอกันแน่นอนเราจะพาเลาะเราจะพาเที่ยวอ๋อคือเดี๋ยวเราเลาะขอบเลาะเวไปเรื่อยแล้วก็จะไปถึงโกลเด้นเกตที่มันเป็นสะพานแล้วเราจะถ่ายรูปแลนด์มาร์คตรงนั้นกันต้องเอามาถึงนี่จะต้องเอาไม่ไปเถอะพี่ต้องไปทำตามคนอื่นด้วยวะตามโอ้ถือว่าโชคดีมากเพราะว่าปกติพวกกูก็ไม่ได้เที่ยวแบบนี้หรอกปกติพวกกูมาถึงใส่กันเลยทุกวันแค่เวลากินข้าว15 นาที10 นาทีต้องคำนวณเลยว่าถ้าคุณกินแค่5 นาทีนะคุณจะไม่ได้ปั๊มนี้นะคุณจะได้จอดได้1 สต็อป2 สต็อปอะไรเงี้ยก็คือวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้เดย์ออฟแล้วก็ได้ทัวร์ในครึ่งวันอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วทำมาขายในตัวนี้ที่ขับลงไม่น่ากลัวแต่ต้นไม้มันเป็นมอสข้างบนเฮ้ยรูปวงต้นไม้ไม่ได้เลยสูงได้ 15 minutes, we're gonna be down. ก็เล่นเกตข้างหน้าแล้วเคยเห็นในรูป Was that Some fucking fish. ไม่เหล็กแล้วเขาเป็นไม้ไปแล้วมันกัดก่อนจนแบบเละไปหมดแล้ว Do you have an Instagram I can follow or no? That's right. Yeah, I think How much love we share. Make my heart start beating. You fill my soul with joy and laughter. Oh, girl. Energy now! On time! More energy, more strength! Let's make love all through the night. Let's met my shit come on ตอนนี้เราอยู่ที่เวนิวแล้วครับ ลืมบอก ตายนั่งอยู่ ตอนมาแล้วก็มาเจอนี่ เค้กสวิสเอเชีย เอาวันเนี้ย คืออยู่ประเทศเนี่ย อยู่ประเทศ and then drive to Spoticab. I did my Jake. We're also Spoticab. It's not cold anymore. So.
Yeah, it's 40 years next year. Oh. Yeah. 40. I'm 30 so Older than you, man. ที่ซานฟรานก็มีกิลแมนนั่นแหละที่แบบโคตรเจ๋งมันมีตั้งแต่วงระดับกีนเดย์อ่ะกีนเดย์ยังเคยเล่นกิลแมนอ่ะกีนเดย์สมัยเป็นเด็กเล่นกิลแมนนี่เรายืนอยู่บนเวทีเดียวกับกีนเดย์อ่ะเป็นโคตรเจ๋งแลนซิตอะไรวงอะไรพังฮาร์ดคอร์เดธเมทัลกิลแมนแม่งเหมาหมดแล้วแม่งโคตรเจ๋งเป็นที่ที่โคตรเจ๋งเป็น all age ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันหมายความว่าคนทุกคนทุกอายุสามารถมา enjoy งานฮาร์ดคอร์นี้ได้แม่งเจ๋งจัด กูว่าเจ็ตแลกกันอีกแล้ว มันชอบมาเวลานี้แหละเหมือนรอบที่แล้วเลย ตอนนี้มันกี่โมงที่นู่นวะ 4 5 6 โมงเว้ย เช้า เช้า อ๋อก็เลยไม่ไหวใช่ไหม 7 โมง แล้วลากอยู่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย7 โมงที่ไทยที่นี่ ความรู้สึกมันแย่อะ 4 โมง 50 5 โมงเย็นก็เป็นปกติดีที่กูนอนมาเต็มอิ่มนะแต่กูว่าแม่งก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วตื่นมาเนี่ยโอเค แต่ตอนนี้รู้สึกแปลก ตอนนี้แม่งร้อนหัว ๆแม่งร้อน ใช่พี่ผมก็เป็นน้องหัวมาก แม่งร้อนแบบ มันอื้อๆมันตึง มันร้อนหน้าเลยอ่ะ ใช่ ใช่อย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบ ผมร้อนมากเล เหมือย นแบบฟีลเหมือนไฟมาอังตลอดอ่ะทั้งที่แบบอากาศแม่งเย็นอ่ะ I'm sleep 2 hours big boy Big fucking boy RBS RBS Demons ง่วงสัตว์ นี่ผมมาตามเชียร์วันแรกก็พร้อมเพื่อนอีก2 คนจากฝั่งไทย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เล่นที่แรกนี่เรากำลังเซตอัพอยู่ แพ็กเสื้อน้ำถ่ายรูป เรามาใช้แรงงาน เวลาเท่เขาเท่กัน ฝรั่งที่พูดไทยชัดกว่าคนไทยบางคนก่อนเลยสรุปพูด ไม่ ธงฝรั่งเศสนะเขาใช่ ทุกวงอะต้องมีแบ็คไลน์ของตัวเองเพื่อพกไปเล่นแล้วก็โหลดอินเพื่อนเราเป็นคนจัดโชว์เขาก็เลยบอกเราว่าไม่เป็นไร มีแบ็คไลน์ให้เราใช่ Can you try the vocal for his mom, the drummer? Funky on your back. This side now. Here's the drum. Streamer หรือแถวเข้างานนะพี่ อันนี้แถวเข้างานเนี่ยนี่แถวเมิร์ดพี่บอยพอดีเฮลิต้าจะไม่แย่งกันนะแกบอกให้ใครก่อนว่าจะคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่จะไม่ต้องมาแย่งกันไปยืนมุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไฟฟ้าเลยในเมืองเลยอ๋อแต่ FTC ใช่ไหมใช่อ๋อ Yo bro I'm the OE in the Bay Areas it's the house I keep my style fresh look at this I keep the tag all the time it's make me fresh man แล้ววันนี้เราเป็นเฮดไลน์แล้วเรารู้สึกตื่นเต้นที่แบบว่าโชว์แรกของแคลิฟอร์เนียเราจะแบบโซลเอาท์หรือแบบว่าคนจะเต็มก็รู้สึกตื่นเต้นจริงที่แบบว่าทีมงานแล้วก็เพื่อนๆคนแถวนี้คอยมาซัพพอร์ตพวกเราแล้วก็แบบต่อคิวซื้อเมอร์กันแบบบ้าคลั่งอ่ะแคลิฟอร์เนียเนี่ยเรามีอย่างที่เราทำขึ้นมาคือมันจะเป็นแล้วเอาหงส์ไทยมา DIY มาตัดสติ๊กเกอร์แปะแล้วก็
ออกแบบอาร์ตเวิร์กใหม่ให้เป็นวิสเปอร์เป็นคาแรคเตอร์แล้วก็ขายเฉพาะตัวนี้ ตะโกนเพิ่งครับ เอาลูกครึ่ง ครับเกิดที่นี่ คุณลงสดเลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ I can't speak Thai. อ๋อ cannot speak Thai and you Thai yeah I love whispers. ครับ I love whispers. ครับได้มะขามแก้วอ่ะ ตอนนี้เราเจ็ตแลกแต่พอเราเห็นฟิลมันเหมือนเราเขาเอาอ่ะคือแบบมอง energy อ่ะแล้วเหมือนเราเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งฟิลเหมือนเล่นในบ้านเหมือนกัน ใช่ คือไม่ได้อวยว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเหมือนว่าเพื่อนๆเราหรือคนหมดแล้ว มันอบอุ่นนะ มัน มันอบอุ่นนะ มัน เรารู้กันว่ากิลแมนเบย์แอเรีย RPS เป็นไง ผมว่าไม่ เจอแน่ โหด แม่งของจริงบอกเลย RVS แม่งของแท้ I'm ready when y'all are ready. I'm sorry. Right on the floor! No, not yet. Right there. Oh, thank you. Okay. Just play laying down. Play lane. Yo, we just saw yesterday. And you know, Time it's been a long day for us, you know. real day shit. ตะคริวแดกแล้วมันไม่ได้แดกข้างเดียวมันกินสองข้างอ่ะคือทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องหายใจเข้าให้ลึกไว้กัดฟันกั้นไว้สู้พยายามสู้ให้หายเหนื่อยเร็วที่สุดแม่งเป็นโชว์โซนเอาเว้ยแม่งตอนแรกคิดว่า
โซนเอาท์เนี่ยหมายถึง300ใช่เขาขายบัตร300ใบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะมัน500คนด้วยที่กิลแมนอ่ะคือแบบเชี่ยที่วงจากที่ประเทศไทยแม่งทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ In Bangkok, to be here. I'm sorry. Oh, my bad. That was good. Thank you so much, bro. Put your motherfucking hands up. Thank you so much. Bro, I thought you were dying. I was like, what the hell? I'm so fucking hurt until now, man.ทุกอย่างสเตทไดมอสทุกคนแม่งเอากันแบบใส่กันตายอ่ะงออย่างเงี้ยนิ้วก้อยเท้าอ่ะแม่งอยู่อย่างเงี้ยแบบไม่ไหวทรมานมากบอกเลยก็ใครเป็นนักดนตรีก็อย่าลืมกินน้ำไม่เยอะนะครับ มันตื่นเต้นมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเวลาแบบพอกูมาเล่นแบบมาทัวร์อย่างเงี้ยแม่งแบบจะโชว์2 โชว์แรกมันก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าแม่งเป็นซาวด์ฟรีด้วย เจ็ตแลกด้วยอะไรด้วย เจ็ตแลกด้วยใช่อย่างเงี้ยตื่นเต้นต้องปรับตัวไง แต่ประมาณแบบเพลง2 เพลงอ่ะก็แบบว่ารีแลกซ์แล้ว RBS เอาเป็นโชว์ที่แบบผมคิดว่ามันสนุกมากอ่ะคือทุกวงมันมีศักยภาพดีไม่ดีวงที่เขาเล่นก่อนเราอ่ะเล่นดีกว่าเราเยอะเลยเป็นหนึ่งในโชว์ท็อปทีของผมเลย ตัวผมต้องขอบคุณทีมงานเรเบชิตคือชอบซาวดีมากกิวแมนคือที่แบบเป็นที่รีเจนต์อะฮาร์ดคอร์พังเลยต้องไปเล่นที่นั่นอะเขาให้เราเป็นเฮดไลน์ก็คือวงสุดท้ายที่เล่นและงานนี้มันโซเอาแบบวงที่แบบจากเซาท์อีสต์เอเชียที่อยู่ไกลห่างจาก RBS มากอะมันจะมาโซเอาที่นี่อ่ะ The whole group just joined. There we go. Anyone? กลับจากทัวร์นี้จะมีอะไรจะบอก Sound and Fury See you. Take care. Take care, man. I'll see you soon, hopefully. See you Saturday See you. Yes, we do. ไงนั่นประตูที่คุณลงส่วนนี้ประตูของผมและนี่คือบ้านของผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ระหว่างทางจะไป LA ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าๆครับตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วจากเมื่อวานที่เราอยู่ที่ซานฟรานมีลมเย็นๆอากาศเย็นๆเริ่มร้อนแล้วเอ้ยแรงขับเคลื่อนพวกผมเลยHey, what's up, bro? Welcome to LA. This is some OLE. That shit from Bangkok, Thailand.
อันนี้ LA เราต้องโหลดของทุกอย่างออกเพื่อแบบว่าเซฟตี้เราอาจจะโดนทุบได้ถ้าเราไปจอดแล้วมันมีของอยู่ในรถอาจจะแบบล่อตาล่อใจของโจรได้ความเสียหายมากกว่านั้นก็คือต้องเอาทุกอย่างออกให้หมด Hello Ole A Star is Born Star is born. Look at this. Wow Treatment. That shit. Olea. Mira. Hey. คือมันเป็นวิสเปอร์ที่เราจะไปขายสายฟูรี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะริปออฟไซเป็นฮิลครับซึ่งเป็นจุดปินของที่นี่เหมือนกัน Here for the weekend. How far from here? How far from here? 4 hours. 4 hours drive? Drive, yeah. What's your name Nick. Nick I'm Nim Nice to meet you. I tell you bro เมื่อประเทศอยู่ดีก็แบบมีคนมาขอถ่ายรูปเซลฟี่มาแล้วบอกว่าวิสเปอร์หรือเปล่า วันนี้มีฮาร์ดรอเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อครับเป็นซานฟูรี่คิกออฟเฮดไลน์เทเลอร์ โฟกัสที่โชว์ What time we load in tomorrow? It's on schedule. Against the wall. ได้ตื่นยังครับเนี่ย Sup? Swaddy Cop. สวัสดีครับ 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 Swaddy Cop. 3 cases. How are you bro Good, how are you? Swaddy Cop brother Swaddy Cop. Swaddy Cop. Swaddy Cop Good to see you again You too. Afternoon sir Swaddy Cop. Yes. Beautiful day. Yeah. Bo is เดี๋ยวคิดที่ย้ายมาจากที่เขาโดเนทมาตอนนั้นก็ ใครจะคิด โอ้โหคุณพระคุณเจ้า พี่ชายดูดิ เกียร์ของลูกพี่ Oh, fuck. Damn. ชุดนี้เคยเห็นแต่ในรูป วันนี้พวกเขาสัมผัสหน่อย ดูแต่ละหัวดิ คือตำนานทั้งนั้นอ่ะ Yeah. เกต What's up? เกตพวกนี้คือเคยเห็นในตอนสตูดิโอที่อัดพวกดิสเกตอะไรพวกเนี้ยวงทิวชิ่งพวกเนี้ยหลายๆวงที่อัดเขาจะลงวิดีโอคือเนี่ยเคยเห็นแต่ YouTube หรืออะไรก็แอมตัวเนี้ยแอมตัวนี้ก็คือแคปเบสเราจะเห็นเราทุกโชว์ทิวชิ่งอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือมัน ยิ้ม ได้จับเลยได้จับ All good, bro. Very good to see you. Very good to see you. If I don't, All good, all good. หนึ่งเอ้ยห้าดี Bo, good to meet you. วันนั้น cover วันนี้แบบมาสัมภาษณ์กับเขากูไปยี่อะไรวะเนี่ย I don't really wanna know how you coming, bros. 'Cause I just wanna fly. See? Because like I love the heavy music from the start, like Slipknot, like Coating Band, name Six Sense or something. Yeah, he. Oh, really? He's in I think like mostly of Whispers, he in the band too. Necklace. Nung, do kita, get, do shaky. yeah alright Oh, no, it's okay. ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ Thank you, you brother Five. Yeah. Sorry? They don't know shit about big ass here.แต่เรามาเนี่ยเราก็ไม่คิดหรอกว่าโคลินฮาร์ดรอโบฟอร์มฮาร์ดรอมันจะสัมภาษณ์พวกเราอะเราไม่คิดหรอกเราเป็นคนไทยตัวเล็กๆอะเราจะได้ไปนั่งอยู่ในรายการฮาร์ดรอซึ่งมันเป็นรายการที่ชาวฮาร์ดคอร์หรือชาวเมทัลเนี่ยเขาเหมือนแบบว่ามันเป็นการเรียกไงเปิดอกพูดคุยกันว่าเอ้ยมาเป็นยังไงสัมภาษณ์ยังไงมันเป็นสิ่งหนึ่งที่นี่ก็ส่วนตัวนี่เป็นเรียกว่าไงเป็นแฟนพี่น้องยังสองพี่น้องยังซึ่งถ้าเกิดใครแบบผมคิดว่าใครที่เข้ามาในซีนพร้อมๆกันกับพวกผมอ่ะชีวิตชิงทั้งมันเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะมันเป็นหนึ่งในวงที่แบบในตอนนั้นมันคือแบบพีคมากๆสำหรับนี่นะแล้วแบบวันเนี้ยเราได้มานั่งให้เขาสัมภาษณ์อะสำหรับผมแบบเก่งด้วยแบบอะไรพอลินบอกเฮ้ยเป็นตัวเองฉัน
เพราะชอบที่มึงเป็นตัวเองอย่างเงี้ยเอาแล้วก็คุยกันหลายๆอย่างแล้วแบบได้ไปอยู่ที่ The Pit Studio อ่ะมันเป็นที่ที่แบบหลายๆวงหลายๆนี่คิดว่าฮาร์ดคอร์หลายๆวงอยากไปอัดที่นั่นหรือเทเลอร์หรืออะไรก็ตามมิกซ์ผมคิดว่า The Pit Studio แม่งเป็นอีกหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของชาวฮาร์ดคอร์ในฝั่งเวสต์โคสต์เลยจริง ตอนนี้ก็คือมันเป็น Sound Fury Kick Off ครับซึ่งพวกนี้จะเป็นงานใหญ่ซึ่ง Sound Fury Kick Off อ่ะก็จะมีประมาณสัก 5-6 วงที่มาเล่นก็คือเขาจะเอาไลน์อัพทั้ง2วันเนี่ยมาแบ่งย่อยไปโชว์ต่างๆอย่างวันนี้จะมีเล่นที่นี่ใช่ไหมในเวลาเดียวกันก็จะมีอีกประมาณ 5-6 วงเล่นในร้านสเก็ตซึ่งอยู่ในเมืองนี้เหมือนกันมันเป็นวีคของ Sound Fury เลยมันน่าจะเริ่มได้ประมาณสัก1 อาทิตย์นะที่มีกิจกรรมฮาร์ดคอร์กิจกรรมดนตรีที่อยู่ในบริเวณนี้ตลอดบิวอัพไปงานนี้อีกหน่อยบ้านเราอาจจะทำได้ก็ได้มันรู้สึกทำให้งานในเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นมันเหมือนเป็นการวอร์มอัพมันเหมือนเป็นการส่งเสริมอ่ะเพราะว่าแต่ละวงที่จะมาเล่นที่งานนี้เขาจะได้ไม่มาเพื่อโชว์เดียวเขาจะมาเพื่ออย่างน้อยก็คือได้ 2-3 โชว์ดิจิทัลเทเตอร์ได้เป็นที่โอสคูลกันนะที่เก่าเป็นเหมือนเป็นโรงละครเก่าอะไรอย่างงี้ประมาณนี้หรือเปล่าโซบลายอยู่โซบลายครับผม You guys so blind Hey guys say hi to the camera Bangkok Evil Core Tomorrow Sound of Fury Looks good dude thank you so much bro I'm fucking hyped Yeah we just Skater guy I love this guy coolest skater he's not Mr. Everywhere when we play I saw him everywhere The type of music we want to put on. Yo good to see you here too man so stoked to see you guys thank you Turnover ครับผมไม่คิดว่า Turnover วันนี้จะมาดูพวกเรา Whisper is my voice out here in LA crushing it 2009ครับอันนี้มือเบสเทเลอร์พวกผมพาไปที่วัดอรุณแล้วก็เขาได้ใส่ชุดไทยวันนี้วิสเปอร์มาถึงแล้วครับใช่ใส่น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล2 อัน เอ้าไอ้หลานสบายดีไหมเรา ไม่รู้เรื่องอย่างนี้เลย แก่ตอนแก่ไอ้ไฮคอร์ตอนแก่คุยดีกว่า เฮ้ยตลาดรถไฟ ช่างช่วยสักละถึงแล้วครับซานโฟลี่แล้วตอนนี้อยู่แบ็คสเตจอยู่แก๊ปกับแซงกำลังไปหาทีมงานว่าเราจะโหลดอินมาชั่นไดได้ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเราก็เป็นเสร็จแล้วเราก็จะไปเซตเมิร์สแล้วก็เริ่มเข้างาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้วิสเปอร์เป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้พร้อม
พร้อมนอน 10 โมงเช้าง่วงมาก เมื่อคืนกว่าจะได้นอนเหนื่อยมาก เวลาไทม์โซนแม่งโหดจริง ภูมิใจกับวงกับทุกๆคนครับ กับการที่ได้เป็นไทยวงแรกได้มาเล่นที่3ซูรี่แล้วก็ยิ่งแบบเอาจริงกดดันนะเว้ยนั่งเหมือนแบบแบกอะไรอยู่ข้างหลังตลอดแต่ว่าก็ชิลอ่ะกูว่าตามฟิลอ่ะไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยอะไรก็ตามฟิลอ่ะทำแบบไหนมาก็ทำแบบนั้น เราชอบเล่นดนตรีอย่างนี้เราชอบเล่นแบบนี้ ชอบคนดูแบบนี้ชอบเพื่อนแบบนี้พี่แบบนี้ก็ตามฟิล What up? Oh, check this out. Good for one pair of Major V headphones. Yeah. โอ๊ตวันนี้ครับ สิ่งนี้ใช่ไหมครับที่พี่บอกผม ใช่ อยู่ไหนครับตอนนี้ ข้อมูลนี้มันแบบเจาะลึกเกี่ยวกับเฟสติวัลอะไรเงี้ย ของแม่งโคตรเยอะนี่ดูรถที่ขายของให้เรา โอเคแบ่งเป็น2 ทีมถูกว่า First guy เว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีนะ ข้างหลังผมเป็นห้องเวอร์ชันไดและเกียร์ที่เขามาช่วยโหลดให้และยูสมาร์บราลายบรรยากาศงานโดยระบบอันนี้มึงเอาไปเชื่อเวอร์ชันไดYeah, bro. What up, bro? My bass, bro. อันนี้ช่างภาพของเราครับเคยรับชูช่วยยกของเฉย This is how we do it. This is how we do it. Yo. Yeah, what's up? Oh, how you, bro? Yo. Hey! Good morning. Yo, what's good? Good morning. เปอร์กับแทดทอล์กก็ขายด้วยกันก็จะเป็นเดสครับดรเดสน่ารักจังสตรีทอเพสครับทิปเปิลบีนี่จะเป็นบูธของเป็นเดสครับรวมๆกันหลายๆที่ครับผมเจอน่าจะเป็นกลุ่มคนไทยครับเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูนะsorry Hassan what is up with the percent of the American project ไม่เอาน้องไม่เอา look at this my work I manage this cool มืออาชีพ cool ก็จะมี คนไทยสวัสดี คนไทย มาชายฝรั่งคนกรุงเทพ คนกรุงเทพสวัสดีครับ how you doing good to see you bro ตา มาจากขอบอ่ะ ใช่แล้วก็ มาจากขอบ แต่มันเป็นคอลเลคชันของ Side Fury สายฟูรี่ปีนี้ด้วย How much for the polo?เราเซ็ตเวอร์ชันไดเรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนี้ในเฟสติวัลจะมี2เวทีอยู่ข้างกัน วันนี้เราเล่นเวทีนี้มันเหมือนกับสวับกันแต่ว่าคนดูก็คืออยู่ปกติตรงกลางก็ไซด์ทูไซด์ไป แล้วเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะมีตอนนี้เราได้คูปองของมาแชลมาเขาบอกให้เราไปหาที่บูธเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกัน Five? Yeah, let's do it. What colors would you like? I got มาแชลครับ มาไงวะ เขาให้คูปองมาแล้วก็ มาแลกหูฟังสำหรับแบรนด์ เชื่อดูแถวเรานี่แถวเรานี่แถววิปเปอร์เนี่ยแถวเนี้ยยาวๆเนี่ยแถววิปเปอร์ I think the price is 60. Wow. Good? สวัสดีครับ Okay, now it's Hi, mate. See you there. You alright? แซมถ้าเกิดว่าเห็นในชีตอะโอเล่กีตาร์1กีตาร์แก๊สแบรนด์เมเนเจอร์แซมแม่งทัวร์เมเนเจอร์ DOS คือแบบตำแหน่งมันเยอะมากเพราะมันทำเยอะมากมันทำทุกอย่างให้วิปเปอร์แม่งแบบโอ้โหใครจะไปคิดว่า
แม่งดูแลยิ่งกว่าลูกอีกอะแม่งแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะMy name is Sam from Montreal, live in Austin, Texas. I jumped on the tour for Whispers with Speed across Canada into the US, kind of last second. Hung out with those guys in Thailand before, ended up taking on a lot more. They hired me as a driver, ended up the TM, showed them the rope, showed them how it works in the US. Cooked a bunch of food with them. I cooked them some pad kap pao. They said it was spicy. Evil, heavy, fuck, they're gonna kill it. Whispers they're on their way up. They're on their way up. They're gonna be big. This is their second time in the U.S. Second time here in what, 2.5 months. Big hype, bunch of merch. They're gonna fucking kill it up there. มันเป็นคนจัดการให้ทุกๆอย่างพยายามแก้ปัญหามันทำเป็นทุกอย่างอ่ะสายสะพายขาดแม่งก็ซ่อมให้แจ็คมีปัญหาแม่งทำอีกแม่งทำเป็นทุกอย่างไม่รู้แม่งสายเบสตัดสายเบสสั้นแม่งบอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปซื้อแม่งขับรถซื้อสายเบสมาให้ขอบคุณครับแซม thank you so much แซม Some your brother, yeah. Yeah. What's up, Danny? Tony ตอนนี้ก็คือฝั่งนู้นเป็นมิสซิ่งลิงแล้วก็วิปเปอร์เซตอัพแล้วก็ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วเรื่องนี้ทุกคนมาหาพวกเราทุกคนมาเยี่ยมไม่รู้อธิบายยังไงคือมันเป็นแบบเป็นวงที่เราฟังหมดเลย We're so excited to be here. You know, first time in California, first time in LA. So to sound really for us. Thank you very much. ขอบคุณครับ Yo, we are from South Asia. It's very fucking hard to be here. It's like dream come true on this time. You know, we really waiting for this time for a long time.
and I couldn't believe it's gonna happen with us. Please, thank you so much, everyone. Thank you so much.เฮียบรรลุมิติภาวะของชาวคัดคอแล้วไอ้เฮียกูอะ หมวกหายไอ้สัตว์ ตอนที่ลงไปนะ ได้ลงไปหมวกหาย กดล็อก เล็กเลสเรียบร้อย ไงอะทำได้ปะเป็นไงอะสัมภาษณ์ช่างภาพมาเป็นไงเจ๊ก่อนหน่อยไอ้เหี้ยนี่จะทำได้วะมืออาชีพหน่อยดิมืออาชีพหน่อยดิโอ้โหโอ้มืออาชีพแต่งเลยอ่ะปกติอะแก้วตีอะมึงคือเหตุการณ์เป็นงี้เว้ยในลิสต์ไม่มีนรกบนดินกูก็พยายามทำให้ถูกต้องแหละเวลามันเหลือโอเคก็ตอนพอเข้าดูไลฟ์ไปด้วยไลฟ์ไว้แต่แรก3 เพลงที่เหลือมัน10 นาทีได้กันอะไรไงเขานอนกันหรือเปล่าตอนนี้ก็เรื่องของเขาดิที่เราไม่นอนอะไรวะ Thank you เฮ้ยต้องมีที่อะไรให้แม่งนะ Thank you Oh get the bird follow get the bird okay yes okay follow
Are you guys doing that Tsunami Skeletor? Yeah. I'm doing sound for Tsunami. Come on, bro. Please, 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 bro. Please. Awesome, bro. Thank you so much. Thank you, bro. ผมเดินเข้ามาตอนที่แบบรับเกสจากวงเสร็จอะเห็นแบบแถวแม่งยาวต่อแถวซื้อวิสเปอร์ตั้งแต่แบบวงยังไม่เล่นเลยแต่การได้ทัวร์อเมริกาครั้งแล้วมันก็เกินฝันนะนี่ได้เล่นไซน์ฟรีอีกสลับผมแม่งยังเร็วไปแต่แบบวันนี้แม่งทำได้แล้ว Sawadee Krab. Today I'm at Sound of Fury Festival with my Thai brothers, Whispers. They killed Sound of Fury, best set of Saturday. So proud of them. I think the first time I saw Whispers was in 2016 in Bangkok. This is for me the first time to Sound of Fury. I only came here because Whispers was playing, and I love all my friends from Thailand. I love Whispers, and I can't wait to be back. Whispers, 2025. Be safe, guys. Amazing set. Triple B in Bangkok. We're gonna put the B in Bangkok. We're gonna do it one day. Yes. Goodbye. Last time I did it. Yeah, I did that. Really fucking good food and พูดไม่ออกแม่งสุดยอดใช่ไหมคือสถานบุรีมันเป็นเฟสติวัลที่แบบใหญ่คนเยอะแล้วแบบว่าทุกอย่างแม่งเกินคาดไปหมดแล้วรีแอคชั่นของคนดูเราแม่งฟีดแบ็กทุกอย่างแม่งเกินกว่าที่คิดไว้สุดๆ But one thing, Alex. พูดไม่ออก The most evil shit from Bangkok ever. Absolutely the first. Yeah. Might be the first Thai band to play in LA like that. I've never. Right? Yeah. I don't think I've ever seen another Thai band in LA before. Yeah. To have thousands of people pitting. Yeah. It's fucking. Thank you for coming thousands of miles to play. Beautiful. It's an honor. Beautiful. I think that's true. There's never been. Thank you guys. It's a huge honor to have you guys out here. Thank you for having us. Thank you for coming. Right? Yeah. Thank you. I just came tomorrow with you to come. โอเค คือเมื่อกี้แก๊งเป็นแก๊ง3 คนที่รวมกันจัดงานซานฟรีนะครับก็จะเป็นหลายๆคนที่เขาให้เกียรติกับวงประเทศจากประเทศไทยอย่างพวกเราให้มาเล่นที่นี่ก็ขอบคุณครับ